ดีครับวันนี้เราที่ฟาร์มอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำไก่หมักกันนะครับ ไก่ย่างครับ ไก่ย่างเทียม กับ ผักชี เม็ดผักชีครับ อันนี้อะไรครับน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเกลือ เกลือครับ ผัดหอย น้ำมันหอย น้ำมันหอย ครับ อะไรอีก อะไรอะ ชี้เร็ว อะไรอะ น้ำปลา น้ำปลา อะไรอีกครับ หอยดำ ซีอิ๊วด ซีอิ๊วดำเกลือ ำแม็กกี้ค แม็ รับ กกี้นมจืดคน รับ มจืดและที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับ ไก่ครับ ไก่โอเค ขั้นตอนแรกเริ่มจากอะไรดีครับ เทียมกับผักชีครับ ครับเทลงไปเลยแล้วก็ตำเอาช้อนกวาดเอาช้อนกวาดกวาดในครกเลยโอเคกวาดใส่ในครกเลยมีผู้ช่วยด้วยค่ะ ผู้ช่วยชื่ออะไรคะผู้ช่วยชื่ออะไรคะเชฟบิ๊กผู้ช่วยเชฟบิ๊กชื่ออะไรคะโอเคตำให้ละเอียดหน่อยค่ะเข้ากันเลยค่ะ เอาเลยยังไงมะ เกือบแล้วเกือบแล้ว ไก่ไส้ กระดาษหยิบไก่ไส้เร็วกระดาษหยิบไก่ไส้เลยค่ะ หยิบไก่ไส้ อ่า เอาไปก็หยิบไก่ไส้ ตักน้ำราดบนไก่หน่อยนั่นแหละนี่เอาไปแช่ตู้เย็นเลยทำมันได้เลยนะ